สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทดสอบลำโพง10 นิ้วโค้งปั๊มนะครับของยี่ห้อโคม่าครับผมโดยทางร้านกิตติพลอิเล็กทรอนิกส์เป็นคนทดสอบนะครับโค้งปั๊มแม่เหล็ก2 ก้อนครับผม165ครับผม165 ออนครับผมวางเทอมแลบไว้ในตู้นะครับแอมแค่1 ตัวเริ่มเลยครับผมทำการทดสอบความแรงโอ้โห62.1ครับผม1.10พอแล้วครับเดี๋ยวพี่น้องพ่อแม่พี่น้องเขาจะใช้ปีอะไรครับปีของปีโป้โอ้ยพี่ฮะสุดยอดจริงพี่สุดยอดจริงดูนะครับนิดหน่อยครับนิดหน่อยดูรถโตโยต้าครับผมจากร้านกิตติพลครับดูสติกเกอร์ครับสติกเกอร์โชว์สติกเกอร์กันหน่อยโอ้โหสติกเกอร์ครับสวยสถิติครับสถิติยกครับผม